พี่การ์ดต้องลงไปสู้ซาเลเฮดนะโอเคเปล่าโอเคจัดไปพี่การ์ดกระโดดหายตัวพี่การ์ดกระโดดเร็วเฮ้ยปิ้วพี่การ์ดนะครับกำลังสู้กับซาเลเฮดอยู่นะพี่การ์ดขยายตัวเป็นตัวใหญ่ครับทุกคนโอ้รถเยอะมากเลยนะเฮ้ยมันกีดขวางการจราจรนะครับซาเลเฮดพวกนี้ต้องให้พี่การ์ดจัดการวิ่งก่อน ออกัสมาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับตอนนี้พี่การ์ดก็ล้างจานอยู่นะล้างให้สะอาดนะครับเอาจานใส่ตรงไหนโอเคใส่ดีๆปังล้างเสร็จแล้วก็เอาจานไปเก็บด้วยนะโอเคล้างเสร็จจังตามมาแล้วไหนครับอาจารย์ทรายเฮ้ยพี่การ์ดก็ล้างจานอย่างสะอาดเลยนะทุกคนนะดูสิอะไรนะโอเคใส่ไหนครับเอาไปใส่ไหนล้างดีๆโอ้ยนี่ไม่ใช่ล้างจานเล่นน้ำเปล่าเร็วๆสิปังไปโอ้ยอาจารย์ใส่ดิจะเอาไปเก็บครับเทไหมไปเอาเทครับโอ้ยน้องเทแล้วโอ้โหโอเคไปเอาเทหมดโอเคเอาจานไปเก็บโอเคตอนนี้เราก็เก็บจานกันนะเก่งไงโอเคตอนนี้น้องก็มักกวาดบ้านอีกแล้วนะครับขยันครับช่วยยายนะอยู่บ้านวันนี้กวาดเสร็จย่างไปกวาดทางโน้นสิครับโอเคโอ้โหกวาดบ้านกวาดอย่างเงี้ยน่าจะสะอาดมากโอเคหลังจากที่พี่กัสกวาดบ้านเสร็จก็มาถูพื้นนะทุกคนโอ้โหถูพื้นอย่างสะอาดเลยถูไปทางโน้นสิถูมาทางนี้ทำไมเราโอ้โหสะอาดมากเลยนะเนี่ยโอ้โหเก่งจังเสร็จยังเสร็จแล้วเหรอโอเคโอ้พี่กัสถูพื้นสะอาดมากเลยทุกคนนะเงาวับเลยฮัลโหลก่อนเฮ้ยทะเลเฮดบุกสะพานลอยเหรอโอเคงั้นเราต้องรีบไปนะไปเราไปจัดการทะเลเฮดก่อนไปฮะเอาไปจับเป็นเกิดจะพังโอเคพี่กัสพอเห็นทะเลเฮดด้วยนะตรงนั้นพี่กัสยิงโอเคทะเลเฮดตายแล้วพี่กัสมันมีสิงโตด้วยนะสิงโตมันหายไปแล้วพี่กัสเห็นไหมพี่กัสนั่นตัวหนึ่งยิงโอเคไปพ่อพาไปดูโอ้บนสะพานลอยมีไซเลนเฮดด้วยนะทุกคนเห็นเปล่าพี่การ์ดตรงนั้นด้วยรถวิ่งมาไซเลนเฮดอยู่โอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานดีกว่าพี่การ์ดจะขึ้นไปปราบไซเลนเฮดอยู่บนสะพานลอยนะทุกคนนะบอกว่าวันนี้ไซเลนเฮดบนสะพานลอยเยอะมากเลยนะพี่การ์ดโอ้ยพี่การ์ดเหนื่อยอยู่แล้วทุกคนพี่การ์ดขอนั่งก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าโอเคเปล่าขึ้นไปดูเลยขึ้นไปอีกไม่ใช่ขึ้นไปทางนู้นเอายิงโอเคไปเดี๋ยวพ่อยิงให้ดีกว่าเห็นไหมเฮ้ยโอเคไปเอาปืนไปพร้อมยังเอาเดินขึ้นไปพี่เขาจะไปก่อนตอนนี้พี่เขาจะไปโรงเรียนแล้วไหวไหมจริงเปล่าการเจอเซนเลเฮดอีกเหรอครับเฮ้ยเซนเลเฮดอยู่ข้างบนสะพานลอยยิงโอเคตรงไหนอีกอะตรงนั้นเหรอเอายิงก่อนดูโอเคพี่กัสครับซันเลเฮดวิ่งตามพี่เขาอยู่
ตรงนู้นยิงอีกยิงก่อนเร็วโอเคไหนอุ้ยไซเลนเฮดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพ่อยิงให้ก่อนนะเฮ้ยโอเคโอ้พี่การ์ดไซเลนเฮดเต็มไปหมดเลยอะเห็นไหมเนี่ยบ๊ายบายพี่เขายังพี่ก็ไปแล้วบ๊ายบาย พี่การ์ดไซเลนเฮดเต็มเลยเดี๋ยวพ่อยิงให้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อยิงให้เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะส่งออกัสไปสู้กับไซเลนเฮดนะโอเคเปล่าโอเคไหมครับไซเลนเฮดเต็มหมดเลยต้องยิงก่อนพี่กัสตอนเนี้ยไซเลนเฮดอ่ะตายหมดแล้วนะตอนพี่กัสจัดการอ่ะพี่กัสต้องลงไปสู้กับไซเลนเฮดนะโอเคเปล่าโอเคจัดไปพี่กัสกระโดดหายตัวพี่กัสกระโดดเร็วเฮ้ยปิ้วพี่กัสไปแล้วตอนนี้พี่กัสนะครับกำลังสู้กับไซเลนเฮดอยู่นะพี่กัสขยายตัวเป็นตัวใหญ่ครับทุกคนโอ้โหรถเยอะมากเลยนะเฮ้ยมันกีดขวางการจราจรนะครับไซเลนเฮดพวกเนี้ยต้องให้พี่กัสจัดการไหนยิงพี่กัสเอาปืนลูกเอาปืนไปของพี่กัสอ่ะกัสไซเลนเฮดมาแล้ววิ่งก่อนลูกพี่กัสวิ่งก่อนแล้ววิ่งเร็ววิ่งก่อนเร็วพี่กัสหันหลังจากการยิงไซเลนเฮดลูกยิงโอเคเป็นไงล่ะก้าวเก่งเลยครับทุกคนตอนนี้ไซเลนเฮดก็หมดแล้วนะเดี๋ยวจะให้ลงนะเดี๋ยวฝากคลิปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออกัสต้องเล็กทางช่อง YouTube ด้วยครับสำหรับวันนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายยังบ๊ายบายโอเคเอาจ้าก็จะขอบบ้านนะทุกคนนะได้ดีนะโอเคเปล่าเฮ้ยพี่กัสเหมือนจะมีเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะไซเลนเฮดน่ะพี่กัสตรงนั้นน่ะเห็นเปล่ายิงก่อนโอเคไปรีบลงเลยรถเยอะมากเลยนะสุดจ้าตายังสุดจ้าก่อนพร้อมยัง